สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เรื่องกล้อง Canon แย่ที่สุดของปี 2023 นะครับผมเอามาจากกระทู้ในเว็บ Canon Rumor นะครับคือเว็บนี้เลยนะครับเว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บที่เขาบอกข่าวสารเกี่ยวกับพวกเรื่องกล้อง Canon ที่จะออกมาใหม่ในอนาคตหรือพวกอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องกล้องของ Canon นะครับอย่างเช่นพวกเลนส์ Third Party อุปกรณ์เสริมแฟลชกล้องตัวนู้นตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็เว็บนี้นะครับเขาก็จะมีคนมาตั้งกระทู้แล้วก็พูดคุยกันแบบว่าหลากหลายเลยนะครับมีทั้งเป็นข่าวที่เขาจั่วมาเป็นข้างหน้าแบบอย่างเช่นอย่างนี้นะนี่นะครับเนี่ยเรียนเราวะเรียนอะไรพวกนี้นะหรือจะเป็นของฟอรัมนะฟอรัมก็จะเป็นอารมณ์แบบกระทู้ต่างๆที่เขาจะมาคุยกันเรื่องกล้องนะครับซึ่งเว็บเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าใครที่อ่านอังกฤษไม่ออกอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะผมก็จะคลิกขวานะครับแล้วก็แปลเป็นไทยนะครับเห็นไหมมันก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะเราก็ทำให้เราอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นเว็บหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำสำหรับผู้ใช้ Canon ที่อยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องกล้องที่จะมาในอนาคตนะครับก็เว็บนี้นะครับแล้วก็กลับเข้าเรื่องของเรานะคือเว็บนี้เนี่ยผมตั้งใจจะเข้ามาหาเรื่อง RF Lens Third Party นะครับแล้วจะเอามาทำเป็นคลิปแนววิเคราะห์ของผมเองแต่ว่าเนื่องด้วยผมมาเจอกระทู้หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับแล้วเขาก็โจหัวมาอันแรกเลยนะครับแล้วเป็นภาพตัมเนลที่ดูคลิกเบสมากก็คือนี่ครับ Worst of Canon ปี 2023 นะครับหรือกล้องที่แย่ที่สุดของ Canon ปี 2023 โอ้โหโจหัวมาแบบว่ารุนแรงมากนะครับแต่ก่อนที่ผมจะคลิกเข้าไปข้างในนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่าตอนแรกผมไม่ได้อ่านชื่อหัวข้อมาเลยผมเห็นเป็นรูปกล้องที่มันลักษณะคล้ายกล้อง R50 แล้วเป็นไฟลุกซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันเป็นกล้อง R50 ว่ะแล้วไฟมันลุกหรือเปล่าผมก็เห็นน่าสนใจดีผมเห็นว่าภาพมันน่าคลิกนะผมก็เลยคลิกเข้าไปนะครับทีนี้พอผมคลิกเข้าไปเนี่ยผมฮะไปหลายรอบมาคือผมตกใจแบบหลายเรื่องมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าที่หลังนะว่าผมตกใจเรื่องอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าในกระทู้เนี่ยเขาเขียนอะไรกันบ้างนะครับก็ในกระทู้นี้นะครับมันเป็นกระทู้ภาษาอังกฤษนะอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็จะกดแปลเป็นไทยแต่ว่าแปลเป็นไทยแน่นอนมันจะมีความผิดพลาดอะไรบ้างเล็กน้อยซึ่งแต่ผมจะแก้ให้นะตอนนี้นะครับพอกดแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยมาอันแรกเลยนะครับแย่ที่สุดของ Canon ปี 2023 มีมติเป็นเอกฉันท์นะชื่อค่อนข้างแบบว่ารุนแรงมากนะครับแล้วก็เขียนโดยคุณริชาร์ดนะครับลงเมื่อ30ธันวา2023ก็คือปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองนะคือเขาสรุปให้แบบว่าจบแล้วก่อนที่เราจะไปถึงตัวเลือกอันดับหนึ่งเราต้องพูดสิ่งที่เครกและฉันรู้สึกว่าเป็นผลงานแย่ที่สุดปี 2023 ก่อนเดิมทีเครกมีตัวเลือกอื่นแต่ฉันเปลี่ยนเขาไปทางการมืดดังนั้นตอนนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่เป็นเอกฉันท์ตรวจสอบสิ่งที่ดีที่สุดของ Canon ปี 2023 2 และ 3หากกล้องไม่มวลตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเราทั้งคู่รู้สึกว่าเป็นกล้อง Canon ที่แย่ที่สุด 2023 นั่นคือกล้อง Canon EOS R100 ซึ่งผมบอกก่อนนะ R100 เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ามันเปิดตัวมาตอนไหนแล้วเขาเอาเข้าไทยกันตอนไหนผมไม่รู้เลยเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านกระทู้กันต่อก่อนนะนี่นะครับก็จากเครกนะครับแน่นอนว่านี่คือ EOS R100 สำหรับฉันพยายามที่จะเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นนี้มีไว้เพื่อใครแม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะใช้ก็ตาม EOS R100 เหรอพวกเขาเพิ่มหนังมีชิ้นส่วนอยู่ในห้องเก็บของหรือเปล่าตรงนี้เขาน่าจะแนวประชดหน่อยนะมีชิ้นส่วนในห้องเก็บของหรือเปล่าอันนี้แปลไทยมาแต่จากที่ผมอ่านมาเขาน่าจะประชดนะฉันเข้าใจว่า Canon มองเห็นการเติบโตของยอดขายตอนหน่วยมาจากตลาดที่กำลังพัฒนาและตลาดเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะอ่อนไหวด้านราคาถึงกระนั้นกล้องตัวนี้เกือบจะเป็นการดูถูกตลาดที่ตั้งใจเอาไว้นี่นะครับการดูถูกตลาดที่จะตั้งใจเอาไว้เพราะอะไรนี่เลยบรรทัดต่อมานะครับชัดเจนนะครับไม่มีหน้าจอสัมผัสไม่มีหน้าจอพลิกดิจิ8วัย5 ขวบดิจิ8ก็คือเป็นชิปประมวลผลตัวเก่าก่อนที่จะมาเป็นดิจิเองนะครับไอ้ส่วนไอ้วัย5 ขวบเนี่ยคือ5 ปีที่แล้วนะอันนี้มันแปลมาอย่างนี้นะคือของ5 ปีก่อนคือเหมือนเอาเทคโนโลยีของ5 ปีก่อนมายัดใส่กล้องปี 2023 นะครับต่อมานะครับครอปตัด 4K ไม่มีการชาร์จในตัวครอปตัด 4K ก็คือถ่าย 4K แล้วมันก็ครอปเข้าไปซึ่งในข้อมูลเขาไม่ได้มีบอกว่าครอปเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าครอปประมาณ 1.7 ส่วนที่มีชาร์จในตัวก็เสียบ USB ชาร์จไม่ได้นะต้องเอาแบตออกมาเข้าที่ปลั๊กชาร์จเอานะครับหากคุณต้องการดึงดูดผู้ถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนอย่างเดียวอย่างน้อยควรใส่คุณสมบัติประเภทสมาร์ทโฟนแกะกล้องบ้างคุณสมบัติประเภทสมาร์ทโฟนอันนี้จากการวิเคราะห์ผมคือผมเข้าใจว่าเรื่องจอสัมผัสนี่แหละเพราะว่าจอมันไม่สามารถทัชสกรีนได้
แม้ว่าทัชโฟกัสหรือทัชเมนูก็ไม่ได้แค่กดทัชโฟกัสยังไม่ได้เลยก็กล้องตัวนี้นะสุดยอดนะไม่ให้ทัชสกรีนมานะครับพวกเขาสามารถทำอะไรบางอย่างด้วยการออกแบบและชุดคุณลักษณะที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจยิ่งขึ้นกล้องควรได้รับการออกแบบตามสไตล์ของกล้อง EOS M โดยไม่มี EVF ก็คือไม่มีกะโหลกด้านบนนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายบางส่วนจากนั้นอย่างน้อยก็ใส่หน้าจอสัมผัสและ DTX ก็คือเป็น CPU ตัวใหม่นะครับและซอฟต์แวร์ลงในกล้องถ้าอย่างนั้นคุณอาจมีบางสิ่งที่คุ้มค่าที่คุณจะจ่ายไปในราคาประมาณ 400-500 เหรียญถ้าตีมเงินไทยก็ประมาณ 13,000 ถึงประมาณ 18,000 ราคาอยู่ประมาณนี้นะแล้วแต่ค่าเงินนะครับแต่อยู่ประมาณเรทประมาณนี้นะอันนี้ของเครกก็จบไปนะครับต่อมาของริชาร์ดนะครับฉันเขียนเกี่ยวกับกล้องตัวนี้ R100 เป็นเพียงเรื่องวุ่นวายที่ทำให้ฉันสงสัยว่า Canon กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่คุณมีกล้องทางเข้าเพื่อโน้มน้าวให้ผู้ใช้เปลี่ยนจากสมาร์ทโฟนไม่มีหน้าจอสัมผัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกลุ่มผู้ใช้อยู่ในกลุ่มเดียวกันดังนั้นถ่ายภาพโดยไม่ใช้ระบบควบคุมการสัมผัสแทนที่จะนำสิ่งของ M200 มีในแง่ของหลักสรีรศาสตร์และความเป็นมิตรต่อผู้ใช้พวกเขาสามารถสร้างกล้องที่มือใหม่สงสัยได้ว่ากล้องนั้นคือกล้องอะไรในปี 2023 สรีรศาสตร์เนี่ยสรีระก็น่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องบอดี้ตัวกล้องคือ M200 มันจะเป็นกล้องที่มันไม่มีกะโหลก M100 M200 อะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคู่แข่งมีกล้อง ILC ใหม่ล้วนแต่เป็นจอสัมผัสและแบบสปอร์ตและการออกแบบที่ทันสมัยฉันเข้าใจว่า Canon ต้องการสร้างกล้องที่มีจุดราคาแต่แม้ EOS Rebel ก็ยังมีคุณสมบัติหลักตามสรีรศาสตร์ที่ขาดหายไปในทางกลับกัน R100 มีออโต้โฟกัสที่ดีกว่าเฟรมเรทที่เร็วขึ้นและฟังก์ชันมากมายที่อยู่ในกลุ่มกบฏ DSLR รุ่นเก่าที่ไม่เคยมีแต่ในความคิดของฉันควรให้ความสำคัญกับจุดสนใจมากกว่าช่างภาพมือใหม่เหล่านี้มาจากไหนและอุปกรณ์ใดที่พวกเขาใช้อยู่ในปัจจุบันเพื่อช่วยให้การเปลี่ยนแปลง ILC ง่ายขึ้นแต่กลับรู้สึกว่าผู้ใช้มือใหม่ที่ไม่เคยใช้กล้อง DSLR มาก่อนยุคก่อนจอสัมผัสคงหงุดหงิดกว่ามากอันนี้ฉันรู้สึกว่า Canon พลาดไปมากซึ่งอาจหมายความว่ามันจะขายได้เหมือนฮอตเค้กฮอตเค้กนี่ความหมายของฝรั่งคืออะไรอ่ะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าผมไม่เก็ตมุกเขาแต่น่าจะประชดอะไรสักอย่างนะครับฮอตเค้กมันขายได้ดีหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะขายได้เหมือนฮอตเค้กโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตรงนี้กันนะครับข้างล่างนี้ก่อนที่จะไปแนวความคิดของผมนะเดี๋ยวมาอธิบายกันก่อนนะครับเอาตรงนี้ครับพวกขอสร้างกล้องมือใหม่ในปี 2023 โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งที่มีกล้อง ILC ใหม่ ILC คืออะไร ILC คือกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนได้ชื่อเต็มของเขาก็คือ Interchangeable Lens Camera เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวขึ้นไว้จะได้ไม่งงนะล้วนแต่เป็นหน้าจอสัมผัสแบบสปอร์ตและออกแบบที่ทันสมัยก็คือกล้องค่ายอื่นนะปัจจุบันที่ออกมามันมีแต่กล้องที่มันทัชหน้าจอได้ไม่ได้แค่ทัชโฟกัสนะทัชในเมนูก็ทัชได้กันแล้วคือเขาทำเหมือน Canon สมัยก่อนที่เขาทำมานานแล้วอะแต่กับกันไอตัวเนี้ยมันดันไม่มีไงฉันเข้าใจแค่ต้องการกล้องที่ราคาจุดต่ำสุดแต่แม้แต่ EOS Rebel ก็คือกล้อง DSLR ของ Canon ตัวที่อยู่ในรุ่นแบบ 100D ขึ้นไปนะครับแบบ 200D หรือเป็นพวกตระกูลแบบ 1000D เนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น Canon EOS Rebel นะครับมันก็จะมีรหัสแบบ SL2 SL3 อะไรพวกนี้นะซึ่งของคนไทยอาจจะแบบว่า 200D 250D หรือ 200D Mark II อะไรประมาณนี้นะก็คือ Canon Rebel เนี่ยคือกล้องตัวเก่าเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติตามหลักสรีรศาสตร์ที่ผมลองวิเคราะห์จากตรงนี้ก็คือมันจอมันเนี่ยสามารถทัชสกรีนได้แล้วก็มีฟังก์ชันหลายอย่างที่ Canon มันควรจะเป็นแต่ในทางกลับกันคือ R100 เนี่ยระบบออโต้โฟกัสดีกว่าเฟรมเรทในการถ่ายรัวเนี่ยที่ดีกว่าและฟังก์ชันมากมายในกลุ่มกบฏ DSLR รุ่นเก่าไม่เคยมีเดี๋ยวผมสรุปจากข้างล่างตรงนี้ให้นะคือเขาเนี่ยหมายถึงว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันควรจะให้พวกฟังก์ชันที่ในสมัยก่อนของ Canon ที่มันควรจะมีอย่างเช่นพวกหน้าจอทัชสกรีนอะไรมาให้เผื่อผู้ใช้งานที่มือใหม่ที่ใช้งานกล้องไม่เคยเป็นเลยเนี่ยมาใช้แล้วมันยังใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ผมก็ลองมาที่ตัวผมเองเนี่ยตัวผมเองเวลาผมใช้กล้อง 90D กับ R6 เนี่ยเวลาผมจะทัชโฟกัสเนี่ยมันจิ้มง่ายกว่ามันง่ายกว่าเยอะมากๆนะครับและตัวนี้กลับกันคือมันทัชสกรีนอะไรไม่ได้เลยแล้วเขาก็พูดถึงว่าถ้าหากคนที่เป็นมือใหม่มาใช้เนี่ยที่เขาจะสื่อคือมันจะใช้ยากขึ้นไอ้ตรงทัชสกรีนนี่แหละค่อนข้างมีผลเพราะว่าถ้าเรากดทัชปุ๊บมันก็ง่ายกว่าแต่ในกรณีเนี้ยถ้าตามลักษณะบอดี้เนี่ยคือมันต้องกดเอาไงมันต้องกดเอามันกดจิ้มไม่ได้เลยแล้วสำหรับการโฟกัสถ้าถ่ายแบบเดี่ยวคือโฟกัสมันดีไงเนี่ยไอ
ออโต้โฟกัสที่ดีกว่าถ่ายแบบเดี่ยวไม่มีปัญหาแต่ถ้าในแบบกลุ่มหรือต้องการที่จะกดจึ๊บเพื่อจะทัดเพื่อจะโฟกัสตรงจุดตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมันต้องใช้การกดปุ่มเลื่อนเอาซึ่งมันอาจจะไม่สะดวกสำหรับมือใหม่ที่เริ่มมาใช้กล้องนะครับซึ่งมันทำให้การถ่ายภาพเนี่ยยากมากยิ่งขึ้นแบบเยอะนะครับการใช้งานมันจะยากขึ้นเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นกล้องมิเนอร์เลสนะครับมันไม่ใช่กล้อง DSLR กล้อง DSLR เนี่ยถ้าในการถ่ายภาพในจุดช่องมองภาพเนี่ยมันจะมีอยู่เป็นจุดๆเมื่อก่อนสมัยก่อน 6D ก็จะมีแค่9จุดแต่ตัวเนี้ยคือจุดโฟกัสเนี่ยถ้าเลือกเองเนี่ยมันมีแบบเกือบ 4,000 จุดเนี้ยแต่โฟกัสอัตโนมัติมันแค่143แต่ถ้ามันกดทัดได้มันจะง่ายกว่าไงแต่กลับรู้สึกว่าผู้ใช้มือใหม่ไม่เคยใช้กล้อง DSLR มาก่อนยุคหน้าจอสัมผัสคงงุนงิดกว่ามากมันก็จริงสำหรับเขานะคือถ้าเกิดใครที่ไม่เคยใช้กล้องมาก่อนแล้วมาใช้กล้องตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติจะโฟกัสแบบสปอตเนี้ยสมมุติผมอยู่อย่างเงี้ยผมอยากจะไปโฟกัสข้างหลังเนี้ยถ้าเป็นในปกติตัวกล้องผมก็กดจิ้มไปเลยไงกดจิ้มไปปุ๊บมันก็ไปโฟกัสแล้วแต่ถ้าใน R100 คือต้องนั่งกดเพื่อให้ไปโฟกัสตรงนั้นอีกทีนึงซึ่งเอาจริงๆมันยากกว่ามากนะหรืออีกความหมายหนึ่งนะครับแต่กลับรู้สึกว่าผู้ใช้มือใหม่ที่ไม่เคยใช้กล้อง DSLR มาก่อนหน้าจอสัมผัสคงมึนงิดกว่ามากผมว่ามันจะสื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือกล้อง DSLR นะครับถ้าใครที่เคยใช้นะคุณจะเข้าใจคำว่า recompose คือคุณจะใช้ระบบโฟกัสแบบจุดเดียวคุณจะไปโฟกัสก่อนในช่องมองภาพทีนึงแล้วคุณก็กด aim on แช่ไว้แล้วจัดองค์ประกอบภาพให้ได้แล้วก็กดถ่ายแชะเข้ามานะครับคือไอ้กล้องมิเรอร์เลสเนี่ยไม่มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้แล้วเราต้องการจะโฟกัสแบบรวดเร็วคือเราไปโมกดปุ่มมันอาจจะยากเราอาจจะต้องใช้วิธีการรีคอมโพสเอาซึ่งไอการรีคอมโพสเนี่ยถ้าใครที่ไม่เคยใช้กล้อง DSLR มาก่อนนะจะไม่เข้าใจหลักการการทำงานของมันและถ้ายิ่งเป็นมือใหม่ผมว่าน่าจะไม่เข้าใจแน่นอนนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องเป็นสกิลที่ต้องไปฝึกกันต่อต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวกเรื่องระยะภาพอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับแล้วกล้อง Canon ที่เขาออกมาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาผมไม่เห็นตัวไหนที่มันทัชสกรีนไม่ได้สักตัวเลยนะมันทัชสกรีนได้หมดและจอฟลิปด้วยคือไอ้จอฟลิปที่เขาไม่ให้มาเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงว่าทำไมเหตุผลเขาถึงไม่ให้มาแต่ไอ้ตรงที่จอทัชสกรีนไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยแปลกสำหรับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาออกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระทู้ทั้งหมดนะครับที่เขาพูดคุยกันถึงเรื่องกล้องแย่ที่สุดของปี 2023 นะครับก็คือ Canon R100 นะครับหลังจากนี้นะก็จะเป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับกล้องตัวนี้ล้วนๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับแต่ผมอธิบายก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกทำคลิปนี้นะครับผมกดเข้ามาผมกดแปลเป็นไทยปุ๊บผมเห็นชื่อหัวข้อมันแล้วผมตกใจเพราะตอนแรกผมไม่ได้อ่านหัวข้อมันก่อนไงแล้วผมก็เลยลองเลื่อนลงมาแล้วผมก็มาเจอนี่ครับคือ Canon R100 ผมก็เลยคลิกเข้าไปดูคือตอนที่ผมคลิกเข้าไปอ่าน Canon R100 เนี่ยคือผมยังไม่ได้ลงไปอ่านข้างล่างเลยนะแล้วผมก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจผมว่าทำไมผมถึงไม่รู้จัก Canon R100 เลยมันออกมาตอนไหนแล้วมันส่งมารีวิวที่ไทยกันแล้วเหรอทำไมผมไม่เจอเลยผมว่าผมติดตามข่าวสารเรื่องกล้องแบบเยอะมากผมติดตามช่องกล้องไว้แบบน่าจะทุกช่องที่เกี่ยวกับรีวิวกล้องนะผมติดตามไว้หมดเลยทำไมผมไม่เห็นไอ้กล้องตัวนี้มันออกมาเลยตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นกล้อง Canon R50 ที่มันเป็นไฟลุกอย่างเงี้ยคาดว่าน่าจะเป็นแบบเรื่องโอเวอร์ฮีทหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูคลิปรีวิวมาคือ R50 มันโอเวอร์ฮีทเวลาถ่าย 4K มันเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่าผลปรากฏออกมาว่าไม่ใช่ครับเป็น R100 และ R100 กับ R50 บอดี้มันเหมือนกันมากนี่ครับ R100 R50 คุณลองมองครับเหมือนกันมากโคตรเหมือนกันมันเหมือนฝาแฝดกันเลยแล้วคือผมไม่รู้จัก R100 มาก่อนเลยผมไม่เห็นเลยผมก็เลยไปเซิร์ชดูนะครับว่า Canon R100 วันเปิดตัวมันวันที่เท่าไหร่มันเปิดตัววันที่24 พฤษภาคม 2023คือมันเปิดตัวตั้งแต่กลางปีแล้วก็ลงมาตรงวิดีโอใน YouTube นะครับก็มีคนมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Canon R100 เนี่ยตั้งแต่กลางปีแล้วคือตั้งแต่พฤษภามิถุนาเนี่ยมีคนเริ่มมาทำคลิปกันแล้วแต่ว่าเหมือนกล้องจะส่งมาจริงๆเนี่ยประมาณสักเกือบสิ้นปีซึ่งเขาจะส่งมาช่วงประมาณพฤศจิอย่างเช่นช่อง The Peak Channel นี่นะครับเขาก็จะส่งกล้องมาให้รีวิวเนี่ยมาพฤศจิผมว่าแล้วทำไมผมไม่เห็นข่าวสารอะไรเลยนะตอนนั้นช่วงปลายปีผมบอกก่อนนะช่วงปลายปีเนี่ยเป็นช่วงที่งานหลักของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะผมเลยอาจจะแบบว่ามาติดตามข่าวสารเรื่องกล้องเนี่ยน้อยลงแต่ว่าอย่างน้อยผมต้องเห็นข่าวมันบ้างแต่เนี่ยผมไม่เห็นอะไรเลยหรือว่าผมอาจจะเห็นมันผ่านหูผ่านตาผมบ้างแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็น R50 ซึ่ง R50 เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วมันก็มีคลิปรีวิวแบบตั้งแต่ช่วงแบบเมษาคือตั้งแต่แบบต้นกลางปีคือมันมีคลิปออกมาแบบทีๆแล้วผมก็ไปดูคลิปรีวิวมาแล้วว่าสเปคมันเป็นแบบนี้
ผมพอเข้าใจมาแล้วผมก็เลยไม่ได้อะไรกับมันต่อนะครับผมอาจจะเข้าใจผิดว่า R100 เนี่ยเป็น R50 ก็ได้ผมก็เลยอาจจะเห็นแต่ไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านสเปคหรือเข้าไปดูคลิปเกี่ยวกับพวก R100 นะครับเพราะว่ามันเป็นกล้องที่ผมไม่ได้สนใจมากอยู่แล้วนะแต่คือผมไม่รู้ไงว่ามันเปิดตัวมาตอนไหนนะครับพอผมไม่รู้เนี่ยแล้วผมก็มาเจอว่า Canon R100 มันเป็นกล้องแย่สุดของปี 2023 ผมก็เลยเข้ามานั่งอ่านสเปคครับผมก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับคือเว็บนี้เลยแล้วผมก็คลิกเข้าไปนะครับนั่งอ่านสเปคมันนิดหน่อยซึ่งสเปคเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่บรรทัดนะในเว็บพวกนี้นะที่ผมอ่านตอนแรกนะครับผมก็ลงมาอ่านตรงนี้ก่อนเลยคือผมยังไม่ได้อ่านในกระทู้นะว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับKey Feature นะครับ24 ล้าน APS-C CMOS Sensor ก็มาตรฐานของกล้องทั่วไปนะครับหน่วยประมวลผล Digi8 Image Processor ตรงนี้ผมฮะก่อนเลยเฮ้ย R100 ทำไมมันให้ Digi8 มามันไม่ได้ให้ Digi-X หรอตอนนี้ผมว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเทคโนโลยีแบบของ RRP คือแบบสมัยก่อนน่ะมันใช้ล่าสุดน่าจะตอนปี 2019 คือพวก 850D M50 Mark II ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ 4K 24p วิดีโอ with crop ไอ้ตรงนี้ 4K crop เนี่ยผมไม่ได้ติดใจอะไรมากเพราะว่าถ้าเป็นกล้องในระดับเริ่มต้น 4K มันจะ crop เนี่ยผมไม่แปลกใจนะไอ้ crop เท่าไหร่เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบเดียวกับ M50 Mark II ก็คือ crop ไป 1.7 นะครับแล้วก็ระบบโฟกัสนะครับเป็น Dual Pixel CMOS AF with 143 AF Zone นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมก็แอบตกใจแต่พอผมขึ้นมาดูบรรทัดนี้นะครับคือ Digi8 ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็นระบบโฟกัสเดียวกันกับพวก RRP 90D M50 Mark II เนี่ยระบบโฟกัสแบบเดียวกัน143จุดโฟกัสแบบอัตโนมัติ143จุดมันจะเป็นช่องๆผมคาดว่าน่าจะเป็น11ช่องทางด้านแนวตั้งแล้วก็13ช่องทางด้านแนวนอนนะครับ13คูณ11นะมันจะได้11คูณ13นะครับเท่ากับมันจะได้143จุดนะผมคาดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือระบบโฟกัสอัตโนมัติของมันจะเป็นแบบเดียวกับ RRP M50 Mark II จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับผมว่าเฮ้ยกล้องปี 2023 RF ที่เขาออกมาตัวใหม่ๆเนี่ยมัน Digi-X หมดไม่ใช่เหรอมันก็ใช้ระบบโฟกัสของแบบพวกรุ่นพี่มันเอามาลงผมก็แปลกใจกับตรงนี้อยู่นะครับว่า R100 ทำไมมันออกมาในลักษณะแบบนี้ทีนี้พอผมเห็นสเปคคร่าวๆนี้ปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรให้ผมอ่านแล้วผมก็เลยกลับไปที่กระทู้นะครับแล้วก็เลยลองนั่งอ่านมาแล้วผมก็มาฮะอีกทีนึงคือตรงไม่มีหน้าจอสัมผัสก็คือทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้ผมตกใจมากนะไอ้ตรงเนี้ยตกใจแบบตกใจสุดๆเลยคือกล้อง Canon ที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหน้าจอสัมผัสทุกตัวและจอมันฟลิปได้ทุกตัวไอ้ฟลิปหน้าจอไม่ได้อีกเนี่ยอันนี้ผมก็ตกใจแต่คือผมตกใจก่อนหน้านั้นเวลางั้นไม่มีหน้าจอสัมผัสอันนี้หนักแล้วฟลิปหน้าจอไม่ได้อีกผมแบบโอ้โหเฮ้ยอันนี้Digi8เมื่อกี้ผมตกใจไปแล้วนะครอปตัด 4K อันนี้ก็ตกใจไปแล้วส่วนไอ้ไม่มีการชาร์จในตัวเนี่ยผมเฉยๆสำหรับผมเพราะว่าบางคนเขาก็ได้ใช้บางคนเขาก็ไม่ได้ใช้อาจจะต้องแบบใช้การพกแบตสำรองหรือตัวชาร์จเพิ่มเติมอะไรก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกแต่ของผมเองเนี่ยเวลาผมชาร์จเนี่ยผมก็จะชาร์จในตัวกล้องก็มีหยิบแบตออกไปชาร์จบ้างก็มีนะครับคือผมไม่ได้ติดใจตรงนี้มากแต่ผมติดใจตรงไม่มีหน้าจอสัมผัสเนี่ยไม่มีหน้าจอสัมผัสแล้วผมก็ไปดูคลิปรีวิวมาคือมันทัชสกรีนอะไรไม่ได้เลยกดโฟกัสก็ไม่ได้กดทัชในเมนูก็ไม่ได้มันไม่เหมือนกับของ Sony แบบสมัย Sony A7C กับ A7 Mark III เนี่ยคือมันกดทัชโฟกัสได้แต่มันกดทัชในเมนูไม่ได้อันนั้นผมเฉยๆนะเพราะว่าไอ้กดทัชโฟกัสบางทีมันง่ายกว่าคือกดปุ๊บมันรู้จุดมันรู้เป็นจุดๆไปแต่ไอ้ทัชเมนูเรากดพวกปุ่มไดออลอะไรมันกดได้ไงแต่อันนี้คือทัชอะไรไม่ได้เลยผมก็นั่งลองคิดดูว่าปกติผมใช้กล้อง Canon เนี่ยผมก็ใช้การทัชเอานะสมมุติอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้ามีเพื่อนผมอยู่2คนอยู่ในลักษณะตรงเนี้ยถ้าผมจะกดทัชใครผมจะกดทัชคนทางซ้ายผมก็เอานิ้วไปจิ้มปึ๊บหรือจะกดทัชทางขวาก็กดเอานิ้วไปจิ้มแต่ไอตัวนี้เนี่ยคือทำไม่ได้ถ้าจะทำก็คือต้องกดปุ่มเอาปุ่มของ Canon R100 นะครับผมขออนุญาตเอาจากเว็บ Zoom Camera นี้ขึ้นมานะครับนี่มาดูนี้นะครับคือมันมีปุ่มเนี่ยอยู่แค่นี้มันมีปุ่มอยู่แค่นี้แล้วปุ่มเนี่ยกดไปปุ๊บมันเป็นการตั้งค่าด้วยนะมันเป็นปุ่มการตั้งค่าด้วยแล้วเขาจะเลือกจุดโฟกัสกันยังไงอันนี้ต้องไปลองเล่นดูซึ่งผมมองว่าน่าจะใช้ยากพอสมควรเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันทัชสกรีนไม่ได้นะแล้วก็เฮ้ยหน้าจอมันไม่มีที่ฟลิปจริงๆด้วยนะคือสำหรับผมมองว่ามันกลายเป็นกล้องที่ใช้ยากไปเลยมันเหมือนเป็นกล้องแบบสมัย3ปีก่อนผมไม่ได้มองว่าเป็นกล้องแบบ5ปีก่อนนะ5ปีก่อนนี่คือเขาจะเอาไปเทียบกับพวก R หรืออะไรพวกนี้แต่ผมเชื่อว่าข้างในเนี่ย
มันเป็นแบบเดียวกับ M50 Mark II จริงๆมันโดนตัดสเปคบางอย่างออกไปด้วยผมยังมองว่า M50 Mark II ยังน่าเล่นกว่าตัวนี้แบบเยอะเลยซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคของตัวกล้องกันนะครับว่ากล้องมันมีสเปคอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูสเปคแบบละเอียดกันสักนิดนึงเมื่อกี้ในเว็บที่ผมเข้าไปดูเนี่ยมันให้สเปคมาแบบคร่าวๆนะเดี๋ยวเอาไปดูของจริงๆเลยนะครับในเว็บ Canon ประเทศไทยนะครับ Canon Thailand Canon ประเทศไทย ก็เข้ามาที่เว็บนะครับก็มันมีให้ดาวน์โหลดโบรชัวร์แต่ผมว่าคงไม่ต้องดาวน์โหลดหรอกนะบน AF นะครับ One Shot Servo แล้วก็ Movie Servo AF ก็แบบปกติทั่วไปนะครับ Face Tagging AF Sport One Point AF Zone AF อันนี้ก็แบบมาตรฐานที่กล้องหลายๆตัวมีนะครับมีการแท็กแล้วก็มีสปอตแบบประมาณสัก 3% ของทั้งภาพส่วน One Point ก็จะประมาณ 7% แล้วโซนก็จะเป็นโซนครอบคลุมประมาณ 30-40% ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จุด AF เนี่ย143จุดก็เป็นแบบเดียวกับพวก RRP ที่ผมเล่าให้ฟังกันนะครับ Built-in Flash มีระยะโฟกัสใกล้สุดอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ความเร็วสูงสุดของการถ่ายภาพต่อเนื่องเป็น Electronic First Curtain เป็น Electronic Shutter แบบม่านแรกนะครับก็เป็นคล้ายๆกับพวก RP R8 นั่นนะไม่ได้สับ2อันแต่มันสับอันเดียวนะครับ One Shot AF เนี่ย 6.5 เฟรมส่วน Servo AF 3.5 เฟรมไหนบอกว่ามันเร็วไงเฟรมเรทมันเร็วไหนบอก FPS มันเร็วขึ้น 3.5 เฟรมน้อยมากนะสำหรับการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับซูมดิจิตอลไม่มีขนาดที่ที่ยื่นออกมานะครับ11เซน8เซนแล้วก็10เซนก็ตัวกระติดเดียวเองตัว10กว่าเซนตัวเล็กกว่ามือถือผมอีกนะตรงนี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับสภาพ ISO ได้แต่100ถึง 12,800 แล้วก็ได้ถึง 25,600 Movie Full HD ได้แบบเดียวกับภาพนิ่งส่วน 4K ได้แค่100ถึง 6,400โอ้โหโดนกักด้วยแต่ผมว่าเอาไปตัวนี้คงไม่ได้ถ่าย 4K นะมันน่าจะครอปหนักอยู่นะเมกะพิกเซล 24.1 เป็น24ล้านนะ 6,000 คูณ 4,000 นะชดเชยแสง3สต็อปเหมือนกันนะครับออโต้โฟกัสดวงตา One Shot Servo แล้วก็ Movie Servo AF ปกตินะครับโหมด Fat TTL กับ Manual ความละเอียดรูปภาพ 6,000 คูณ 4,000 นี่ผมพูดไปเมื่อกี้นะแล้วก็มี JPEG RAW แล้วก็ C-RAW นะครับระบบการสั่นไหวของรูปภาพก็จะเป็นด้วยเลนส์นะครับ Optical Image Stabilize แล้วก็ Movie Control IS ก็จะเป็น Digital IS การสั่นแบบ Movie Digital IS นี่นะครับการสั่นด้วยการใช้ซอฟต์แวร์โดยการครอปภาพเข้าไปนะครับหน้าจอ LCD 3 นิ้วมาตรฐานความละเอียดหน้าจอ 1,40,000 แบบมาตรฐานนะครับโฟกัสด้วยตนเอง yes ช่องการ์ดเป็น1สล็อตเป็น UHS-1 UHS-1 ผมว่าก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะเพราะ UHS-2 มาใส่ตัวนี้ผมว่าไม่คุ้มมันถ่ายได้แค่ 6.5 เฟรมอันนั้นแบบ one shot ด้วยแต่ถ้าเป็นแบบ continue 3.5 เฟรมUHS-1 ยังเร็วกว่าเลยมั้งน่าจะเร็วกว่าด้วยนะครับแล้วบิตเรทวิดีโอไม่น่าจะเยอะมากนะกล้องตัวนี้นะครับระบบวัดแสงก็ประเมินทางภาพ Spot Center โอเคอันนี้ปกตินะครับแล้วก็นามสกุลภาพยนตร์เป็น MP4 ปกติพลังงานทางเลือก AC Power E6N DC Copper อันนี้ก็จะพลังงานทางเลือกที่เขาหมายถึงก็คือแบตกระสือที่ต่อเข้าไปที่ตูดแล้วก็สายต่อไฟบ้านอุปกรณ์พวก USB Type C High Speed USB เป็น 2.0 Internal Microphone ก็จะมีช่องเสียบไมค์ HDMI เป็น Micro Type D Remote Control E3 Accessory Shoe ก็เป็นหัวเขาชูปกตินะครับมีช่องเสียบสายด้านชัตเตอร์รีโมทคอนโทรลนะครับ E3 ก็ตัวเดียวกับ Canon ที่ผมใช้ตัวนี้นะก็คือตัวเดียวกันแหละ มันก็เพิ่มเป็นสายด้านชัตเตอร์มาให้ใน M50 แบบไม่มีแต่ไอตัวนี้มีแต่ว่าหลายๆคนก็คงไม่ได้ใช้นะ Digi8 DPCC Mod โหมดการถ่ายภาพมีแบบออโต้ Hybrid Auto ไม่รู้ต่างกันยังไงนะ Special Scene Mode Creative Filter PTV AV M อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เขาจะมีให้มาในกล้อง Canon แทบทุกตัวจะมีให้มาอย่างนี้อยู่แล้วไม่มี C1 C2 ไม่มีนะครับแล้วก็พวก Movie ก็จะเป็น Movie Auto Exposure กับ Movie Manual ก็คือเป็นโหมดวิดีโอแบบออโต้กับแบบ Manual มีแค่ 2 อันช่วงความเร็วชัตเตอร์ Electronic First Curtain 30 วิถึง 1/4,000 Electronic Shutter ก็ 30 วิถึง 1/4,000 ก็คือได้สูงสุด 1/4,000 นะครับส่วน Movie Recording Auto Exposure 1/25 1/4,000 Manual Exposure 1/8 ถึง 1/4,000 Movie Recorder มันคงจะไม่มีใครตั้งเฟรมเรทแบบต่ำไปกว่าแบบ50นะถ้าใช้ปกติยกเว้นเขาจะเอาเอฟเฟกต์แบบภาพมัวปึ๊บภาพมัวเอฟเฟกต์ภาพมัวก็อาจจะต้องตั้งสปีดชัตเตอร์น้อยๆลงมาหน่อยซึ่ง 1/8 เนี่ยแอบน้อยไปด้วยซ้ำนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะชัตเตอร์เงียบมีมาให้ตัวนี้มี
ระบบชัตเตอร์เงียบมาให้นะซึ่งกล้องหลังๆมาเขาก็ให้มาแทบทุกตัวอยู่แล้วนะซับไพมาตรฐาน IP17 JPEG RAW C-RAW สกุลภาพนิ่งนะครับตัวคุมช่องมองภาพ 100%ชนิดช่องมองภาพเป็น OLED 2.36 ล้าน60เฟรมนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวกล้องแบตเตอรี่และการ์ดหน่วยความจำประมาณ486 กรัมก็เบามากๆนะครับ486 กรัมนี่คือเบาแบบเท่ากระเป๋าไอ้นี่เลยมั้งเนี่ยเบาวิวเลยนะครับกล้องตัวกระติดเดียวเองนะส่วนไว้บาลานซ์ไม่น่ามีปัญหามากนะครับก็น่าจะแบบทั่วๆไปนะซิงค์สปีด x วินาทีโอ้โหให้มา1/250นะครับตัวนี้ให้แฟลชซิงค์สปีดมาแบบโคตรเยอะนะ1/250นี่ส่วนมากอยู่ในกล้องในระดับโปรขึ้นไปนะเพราะกล้องตัวเริ่มต้นส่วนมากมันจะอยู่สักประมาณ1/180 1/200นะแต่นี่ได้1/250ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะในการซิงค์สปีดแฟลชเวลาต่อแฟลชแยกหรือต่อทิกเกอร์เข้าไปนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิด High Speed Sync แต่ผมพอเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันถึงได้1/250นะครับเพราะว่ามันมีแต่ Electronic First Curtain มาให้ก็คือมันมีแต่ Elec ม่านแรกมาให้นะครับซึ่งไอ้ Elec ม่านแรกเนี่ยใน R6 ผมเนี่ยถ้าใช้ Elec ม่านแรก Flash Sync Speed จะอยู่ที่1/250แต่ถ้าใช้เป็น Mechanic Shutter คือสับทั้งบนและล่างเนี่ยมันจะอยู่ใน1/200นะครับอันนี้ผมพอเข้าใจของเขาอยู่ในหลักการทำงานของเขานะแต่ว่าเป็นกล้องเริ่มต้นที่ให้แฟลชซิงค์สปีดมาโคตรเยอะนะครับสำหรับสเปคกล้องตัวนี้นะซึ่งจากสเปคที่ผมนั่งอ่านนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจาก M50 Mark II เท่าไหร่เลยแล้วหลายๆอย่างมันสู้ M50 Mark II ไม่ได้เลยนะคือกล้องมันออกมาเมื่อแบบ 2-3 ปีก่อนยังรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวนี้เลยนะครับถ้าเอามารวมกับหน้าจอที่มันฟลิปไม่ได้ทัชสกรีนไม่ได้เนี่ยโอ้ค่อนข้างหนักนะค่อนข้างแบบว่าเสียเปรียบพวกกล้องคู่แข่งแบบอย่างเยอะเลยนะไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยงงว่า Canon เนี่ยเขาออกมาสำหรับขายให้กับลูกค้ากลุ่มไหนนะครับก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องกลุ่มลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูราคาเปิดตัวกันก่อนดีกว่านะครับว่า Canon R100 เนี่ยเขาเปิดตัวกันมาในราคาประมาณเท่าไหร่กันนะครับผมก็พิมพ์ไปใน Google นะครับ Canon R100 นะครับปึ้งมานะครับก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นเว็บที่ผมเข้ามานั่งอ่านให้ดูสเปคแบบเมื่อกี้นะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับเข้าไปนั่งอ่านกันได้นะแล้วก็ของ Big Camera นะครับ 23,990 ของ Zoom Camera นะครับราคาเดียวกันนะครับของ ECMO ก็ราคาเดียวกันนะครับส่วนอันนี้ JPEG Thai Price เช็คราคา 17,820 อันนี้น่าจะเป็นกล้องของราคาต่างประเทศเพราะราคาต่างประเทศมัน$500เนี่ยมันตีเงินไทยก็ราคาประมาณนี้นะแต่ผมพอเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยเอาเข้ามามันต้องโดนภาษีมันต้องโดนค่ากำไรค่าช่างซ่อมค่าประกันค่าอะไรหลายๆอย่างนะราคามันเลยพุ่งมาถึงประมาณ 24,000 แล้วกันนะครับอันนี้ผมอยู่ที่หน้าเว็บของ Zoom Camera นะครับซึ่งก็ราคาเดียวกันนะครับซึ่งพอเทียบราคากับกล้องสเปคที่มันได้มาแล้วเนี่ยสำหรับผมมองว่าไปเล่นกล้องตัวเก่าอย่างเช่นพวกแบบ M50 Mark II เนี่ยมันยังจะน่าเล่นกว่านะในความคิดเห็นของผมนะไอตัวนั้นเนี่ยมันทำได้คล้ายๆกับไอตัวนี้เลยเผลอๆระบบโฟกัสเนี่ยพอๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะผมยังไม่ได้เล่นหรอกนะว่ามันดีไม่ดีกว่ายังไงแต่ไอตัวนั้นเนี่ยอย่างน้อยหน้าจอมันทัชสกรีนได้มันฟลิปได้มันยังมีกลุ่มเป้าหมายที่แบบว่าคนที่เป็นบล็อกเกอร์หรือเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยเอาไปใช้ได้ในลักษณะผมที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็ฟลิปจอกลับมาเพื่อดูโพซิชันตัวเองนะแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีไงมันไม่มีแล้วราคาก็เปิดมา 24,000 แต่ว่าสเปคมันเป็นของ 2-3 ปีที่แล้วผมก็เลยแอบงงอยู่ว่าเขาเอามาขายคนเป้าหมายเนี่ยกลุ่มไหนกันแน่และ 24,000 เนี่ยถ้าไปเทียบกับคู่แข่งในตลาดของเขาโดยตรงเลยนะผมจะให้เขาเทียบกับตัวนี้ครับ ZV-E10 นะครับซึ่งดูราคาครับราคาพอๆกันไอ้นี่คือเขาแฟลชเซลอยู่นะตอนแรกมันขายอยู่ 26,000 อันนี้เขาแฟลชเซลอยู่เนี่ยอีก7วันนี่นะครับนี่ครับตัวนี้ผมว่าคู่แข่งโดยตรงของเขาเลยที่ราคาใกล้ๆเคียงกันแล้วสเปคเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ APS-C 24 ล้านเหมือนกัน 4K ตัวนี้ได้ถึง30เฟรมแล้วก็ครอปน้อยกว่าด้วยตัวนี้น่าจะครอปอยู่ 1.2 คือครอปลงมานิดนึงนะครับครอปมานิดนึงถ้าเป็นของ R100 เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันครอปขนาดไหนเดี๋ยวผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบ M50 Mark II ก็คือครอปไป 1.7 เลยนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าระบบออโต้โฟกัสทำงานหรือเปล่าอย่าง M50 Mark II เนี่ยระบบออโต้โฟกัสจะทำงานเป็นแบบว่าคอนทราสต์ไอตัว R100 เนี่ยถ้าเป็นคอนทราสต์เองเนี่ยอันนี้เสียหายแบบเยอะเลยคือเหมือนเอาตัว M50 Mark II มายัดใน R100 ที่ตัดจอฟลิปออกตัดจอทัชสกรีนออกเปลี่ยนจากเมาส์ EFM เป็นเมาส์ IFS ซึ่งปัจจุบันนี้เมาส์ IFS เนี่ยยังออกมายังไม่ถึง10ตัวนะคือมีน้อยมาก
ถ้าจะไปใช้เลนส์ทางเลือกก็คือคุณต้องต่ออะแดปเตอร์ต่อออกไปให้มันยืดและเลนส์ที่ใช้ของ DSLR เนี่ยมันจะค่อนข้างตัวใหญ่นะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับการมาใช้กล้องตัวเล็กในไซส์ขนาดนั้นนะครับแต่เดี๋ยวมาดู ZV-E10 กันนะครับหน้าจอ3 นิ้วเหมือนกันหน้าจอแบบทัชสกรีนได้ LCD นะครับหน้าจอพลิกแบบด้านข้างก็คือฟลิปออกมาได้แล้วก็ทัชได้ทัชแบบทัชน่าจะทัชโฟกัสตอนนี้ผมไม่ชัวร์ว่าทัชในเมนูได้เปล่าแต่อย่างน้อยมันทัชโฟกัสทัชแท็กกิ้งได้นะครับเป็นระบบออโต้โฟกัสแบบไฮบิด425 จุดนะครับถ่ายภาพสูงสุดเนี่ยได้11เฟรม per sec ISO ตั้งแต่100ถึง 32,000 ถ่ายได้11เฟรม per sec อันนี้ถือว่าดีแต่บัฟเฟอร์มันก็ไม่ได้เยอะมากนะมันเป็นกล้องที่ทำออกแบบมาสำหรับการถ่ายวิดีโอแต่แน่นอนครับสิ่งที่R100 เนี่ยมีแต่ ZV-E10 ไม่มีเนี่ยคือเรื่อง EBF หรือช่องมองภาพนะอย่าง ZV-E10 เนี่ยตัวเนี้ยแต่ถ้าดูจอหลังเนี่ยไม่มีช่องมองภาพแต่กลับกันใน Canon EOS R100 เนี่ยมันมีแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกที่ผมเข้าใจว่า R100 จะออกมาเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า M100 ก็คือในลักษณะนี้แบบที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือเป็นกล้องที่ตัดกะโหลกออกเหมือนกับที่ทางคุณเครกเนี่ยเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับโดยที่สไตล์ตัวกล้อง EOS M โดยที่ไม่มี EVF ก็คือแบบว่า M100 หรือ M200 คือผมคิดแบบเดียวกับเขาก่อนที่ผมจะมาอ่านกระทู้ของเขาอีกนะผมเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วพอผมมาอ่านเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่ผมคิดไม่ใช่แค่ผมคิดคนเดียวผมก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นแต่ในสถานการณ์จริงที่มันออกมามันมีเป็นตัว EVF เข้ามาไงแต่ว่ามันไปตัดฟังก์ชันที่มันจำเป็นอย่างอื่นเนี่ยออกไปแทนกล้องตัวนี้มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นกล้องในลักษณะที่มันแปลกๆออกไปนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเทียบเอา2ตัวนี้นะเอาระหว่าง Canon R100 กับ Canon ZV-E10 ที่มันออกมาแล้วน่าจะแบบว่าหลายปีแล้วนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมแนะนำตัวไหนมากกว่ากันถึงแบบว่ามันจะเอาราคาเต็มนะแบบ 25,990 เนี่ยผมจะเชียร์ไปทาง ZV-E10 มากกว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีช่องมองภาพนะแต่หลายๆอย่างมันทำงานได้ง่ายกว่าอย่างเช่นจอมันทัชได้มันอะไรได้เนี่ยมือใหม่เนี่ยบางทีไอ้การทัชหน้าจอมันง่ายกว่าการทัชหน้าจอที่เขาเอาออกไปผมว่าเสียหายตรงนี้แบบพอสมควรเลยนะมันทำให้การทำงานหลายๆอย่างมันดูยากขึ้นและยิ่งเป็นกล้องมิเรอร์เลสตัวเล็กก็เนี่ยมันดูค่อนข้างจะยากลำบากนะคือกล้องที่มันทัชสกรีนไม่ได้ของ Canon ผมไม่รู้ว่าล่าสุดมันกี่ปีมาแล้วแต่มันต้องก่อน 2017 อีกนะก่อน 2016 ด้วยเพราะ 2016 มันยังออก 80D ที่หน้าจอทัชได้มาแล้วมันย้อนกลับไปแบบหลายปีไอ้ตัวนี้เนี่ยผมเลยเดาว่าเขาออกมาเพื่อลองตลาดหรือไม่ลองตลาดว่ากล้องมิเรอร์เลสถ้าออกมาเป็นอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะออกมาลองว่าคนจะชอบไหมในลักษณะแบบนี้ซึ่งผมว่าคำตอบเขาน่าจะพอเดาได้อยู่แล้วว่าคนชอบไม่ชอบนะครับในลักษณะแบบนี้นะหรืออีกกรณีหนึ่งเขาอาจจะออกมาเพื่อให้คนไปซื้อ R50 หรือไม่เพราะว่าถ้าดูจากราคา Canon R50 กับ R100 เนี่ยถ้าไปดูราคาของต่างประเทศผมเอาของต่างประเทศก่อนนะยังไม่เอาของไทยนะยังไม่เอาของไทยนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอเอาข้อมูลจาก Zoom Camera มานะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทางล่างคลิปนี้นะครับใน R100 นะครับผมไม่ได้เอามาเทียบกับ Z30 เนี่ยเพราะผมรู้สึกว่า Z30 มันน่าไปชนกับ Z50 มากกว่าเพราะราคามันจะต่างกันแบบนิดหน่อย ZV-10 กับ Z30 มันต่างกัน1,000แต่ว่าที่ผมไม่ได้มาชนด้วยเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะอันนี้ผมอธิบายไว้ก่อนนะครับก็อันเนี้ยในราคาต่างประเทศเอา R100 กับ R50 เนี่ยมันต่างกันกลมๆประมาณสัก$200$200ของต่างประเทศนะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนะครับก็ไอ้ 6,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยคุณจะได้ R50 นี่ได้โปรเซสเซอร์ของ DTX จอฟลิปได้ทัชสกรีนได้ถ่าย 4K ได้แบบเต็มระบบมากกว่าไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันก็ออกแบบมาสำหรับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ด้วยคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้ฟลิปจอมาถ่ายตัวเองได้ทำงานได้หลากหลายอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับเขาอาจจะออกมาเพื่อให้คนไปซื้อ R50 อันนี้จากในส่วนตัวที่ผมคิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า R50 เนี่ยเดี๋ยวไปดูวันเปิดตัว R50 กันนะครับ R50 วันเปิดตัวมันเนี่ยคือ8 กุมภาพันธ์ 2023คือตอนต้นปี 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็เขาเอามาขายจริงเนี่ยอยู่สักช่วงประมาณสักเมษาที่เขาเริ่มมารีวิวในไทยนะผมเอาเฉพาะในไทยนะครับเขาก็จะมีการรีวิวแล้วก็วางขายกันซึ่งก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างยอดฮิตแล้วก็รีวิวกันแบบว่าหลากหลายมากคนรีวิวกันเยอะเลยนะครับแต่ว่ากลับกันเนี่ย R100 ที่เป็นกล้องในระดับเล็กลงไปจาก R50 เนี่ยซึ่งมันอยู่ในกล้องระดับแบบเริ่มต้นเหมือนกันเนี่ยวันเปิดตัวของมันเนี่ยเปิดตัวมาในวันที่ 24 พฤษภาคม 2023 คือถัดจาก R50 มาแค่ 3 เดือนออกกล้องในระบบเริ่มต้นมาแบบติดๆกันซึ่งอันนี้ผมเดาว่ามันอาจจะเป็นการตลาดของทาง Canon หรือเปล่าคือเปิดตัวออกมาก่อนที่จะมาขายจริงเนี่ยถ้าเข้ามาในไทยเนี่ยประมาณสัก
เกือบปลายปีแล้วนะซึ่งห่างจากต้นปีมาสัก9 เดือน 10 เดือนได้นะซึ่งส่วนมากกล้องที่เขาจะออกมากันเนี่ยเขาน่าจะออกมาแบบว่าคนละเลเวลกันอ่ะ R50 มันก็เป็นกล้องระดับเริ่มต้น R100 มันก็เป็นกล้องระดับเริ่มต้นซึ่งอาจจะตัวล่างกว่าแต่ว่าออกมาใกล้ๆกับ M50 โดยที่ในวันเปิดตัวที่เขาประกาศออกมาเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างใกล้กันแต่ในวันขายจริงเนี่ยห่างกันพอสมควรแล้วช่วงเวลาที่ห่างกันมาเนี่ยกล้อง R50 มันอาจจะเริ่มแบบค่อยๆตกเทรนหรือเปล่าเขาเลยออกตัวนี้ออกมาพอออกตัวนี้มาปุ๊บแล้วเขาตั้งใจให้สเปคมันดูแบบว่าออกมาดูไม่ค่อยโอเคหรือไม่เพื่อให้คนเนี่ยไปมอง R50 มากกว่าในราคาที่แตกต่างกัน$100-200เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยก็ไปได้กล้องตัวที่มันดีกว่านี้ที่มันตอบโจทย์เรามากกว่านี้ในกล้อง Canon RF-S หรือไม่อันนี้ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของเขาหรือเปล่าหรือเขาจะออกมาลองตลาดตัวแรกที่ผมนั่งมองลองคิดด้วยเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่ากลยุทธ์อะไรแต่กลยุทธ์น่าจะคล้ายๆกับแบบนี้หรือเปล่าที่คุณเคยเข้าเซเว่นไหมเวลาคุณเข้าไปซื้อน้ำอ่ะมันจะมีน้ำยี่ห้อเดียวกันเลยนะขวดหนึ่ง5 บาทได้ขวดเล็กอีกขวดหนึ่ง6 บาทได้ขวดใหญ่กว่าไอ้ขวด5 บาทเนี่ยขึ้นมาอีกครึ่งนึงคือเพิ่มบาทเดียวเนี่ยไปซื้อขวด6 บาทเนี่ยคุ้มกว่าลักษณะที่เขาออกมาของ R100 เนี่ยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพื่อกระตุ้นให้ยอดขายให้อีกตัวหนึ่งมันดูคุ้มค่ามากกว่าคือเพิ่มตังค์อีกอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากแต่ว่าได้ของประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมมองในลักษณะคล้ายๆแบบนี้คือเหมือนแบบว่าเพิ่มตังค์อีกแค่นิดเดียวอ่ะคุณได้ของตัวที่มันดูดีกว่าเอาไปใช้งานได้หลากหลายมากกว่านะตอนแรกผมว่าจะทำ STP ของ R100 แบบคร่าวๆมาแล้วเอามาพูดคุยกันแต่ทีนี้ผมก็ไปสะดุดตรง target นะว่าเขาทำออกมาขายใครผมก็นั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยเขาทำออกมาขายใครอ่ะขายคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนที่ถ่ายวิดีโอแบบจริงจังก็ดูจะไม่ใช่ไปขายให้กับช่างภาพที่มืออาชีพแล้วอยากได้กล้องตัวเล็กแล้วเอาไปใช้งานแบบหลากหลายอย่างถ้าเป็นสำหรับผมนะผมไม่ใช่มืออาชีพนะแต่ถ้าเป็นตัวผมเนี่ยผมไปซื้อกล้องตัวอื่นผมรู้สึกว่ามันคุ้มกว่าตัวนี้เพราะตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันใช้งานยากกว่าแบบรู้สึกได้เลยนะแล้วผมก็คาดว่าคนอื่นก็น่าจะคิดแบบเดียวผมว่าตัวนี้มันดูใช้งานยากกว่าฉะนั้นไปเอาตัวที่มันใช้งานง่ายกว่าหรือเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเนี่ยไปเอา R50 เนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่าหรือเขาอาจจะต้องการให้สำหรับคนที่มีแบบงบประมาณจำกัดมากๆจริงๆแล้วมาซื้อกล้องใช้เป็นเมาส์ RF-S ของ Canon ซึ่งในอนาคตก็จะมีกล้องแล้วก็เลนส์ออกมาใหม่เรื่อยๆแต่ปัจจุบันเนี้ยไอ้ตรงจุดนั้นอ่ะมันยังเป็นจุดที่ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เนื่องด้วยที่ว่าเลนส์ของเขามันยังออกมาน้อยอยู่ทีนี้เดี๋ยวผมขอคุยกลับมาเรื่องตรง target ของเขาก่อนนะว่าเขาเอามาขายใครที่ผมนึกออกก็คือขายคนเริ่มต้นที่งบประมาณไม่ได้สูงมากจริงๆต้องการกล้องในระดับเริ่มต้นที่งบประมาณแบบน้อยมากๆนะครับก็จะมาเล่น Canon ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าอันนั้นมันคือราคาของต่างประเทศแต่เรามาดูในราคาไทยกันนะครับซึ่งทุกคนก็เห็นไปแล้วนะครับราคาไทยเนี่ยเปิดตัวมาที่ 23,990 นะครับทีนี้ไอ้ตัว R100 เนี่ยมันทำให้ผมกลับไปมองกล้องตัวหนึ่งที่มันออกมาในลักษณะใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ได้ออกมาในลักษณะแบบว่าที่ดูแบบว่ามันตัดสเปคไปเยอะขนาดนี้นะครับผมว่าใครที่เล่นกล้องมาแล้วสัก 2-3 ปีน่าจะรู้จักกล้องตัวนี้ดีนะครับคือกล้อง 850D นะครับ 850D เนี่ยมันเป็นกล้องที่ออกมาช่วงปี 2019 มันออกมาแล้วเป็นกล้องที่สเปคมันอ่ะดูโอเคนะแต่คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แล้วเขาไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่เหมือนกับ R100 เลย R100 นี่คือคนโปรโมทนี่น้อยมากนะครับ 850D นี่คนที่แบบพูดถึงก็น้อยมากๆนะครับคือกล้องตัวนี้มันออกมาเนี่ยมันเหมือนมันเอา 200D Mark II เนี่ยมาเติมเพิ่มให้มันลักษณะคล้ายๆ 90D แต่มันก็ไม่ถึงขั้น 90D แต่ราคาเนี่ยที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยประมาณสัก 30,000 กว่าบาท 30,000 กลางๆอะไรพวกนี้นะครับราคาอยู่ประมาณนี้นะราคาถ้าเทียบราคากับสเปคมันแล้วเนี่ยคือในส่วนตัวผมมองว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่คือเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเนี่ยไป 90D เนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยแล้ว 850D ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นกล้องที่คนรีวิวมาแบบน้อยมากๆเลยนะครับเนี่ยมันมีคนรีวิวแบบไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับเนี่ยราคาเนี่ย 31,900 ถ้าเป็นประกันศูนย์ 34,900 35,000 นะครับมันคือ 800D อัปเกรดขึ้นมามันก็เติมส่วนที่ 800D ควรจะมีเข้าไปอย่างเช่นพวกปุ่ม AF on เนี่ย 800D มันไม่มีใช่ไหมไอตัวนี้มันก็เติมเข้ามามี 4K มาให้แต่ 4K มันก็เป็นในลักษณะเดียวกับ 200D Mark II แต่ราคาจะชนกับ 90D อยู่แล้วคือสเปคโดยรวมอะถ้ามาเทียบกันแล้วอะคือไปซื้อ 90D ดีกว่ามันก็เลยทำให้ผมมองย้อนกลับมาว่าR100 เนี่ยคือถ้าเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยไปซื้อ R50 เนี่ยดีกว่าไหมกับไอ้ตัวนี้มันลักษณะมันคล้ายๆกับ 90D นะตอนนั้นนะ
แต่ตอนนั้นมันยังมีกล้องราคาประกันล้านอะไรอยู่ซึ่งถ้ามาพูดเดี๋ยวยาวแน่นอนนะแต่เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้นะครับของ Canon เนี่ยจากที่ผมเห็นมามองมานะมันหลากหลายนะมันมีเรื่องค่าเงินเรื่องการวางการตลาดของเขาด้วยนะครับมันมีอยู่หลากหลายอย่างนะแต่ผมว่าการวางตลาดของกล้อง Canon เนี่ยคือเหมือนจะเป็นการวางการตลาดที่ถ้าสินค้าเปิดตัวมาใหม่เนี่ยเขาจะตั้งราคาสูงไว้ก่อนเพื่อเป็นสินค้าประเภทใหม่ที่เขาจะเก็บกำไรหรือขายอะไรให้ได้มากก่อนนะครับแล้วก็ราคาจริงที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือต้องผ่านไปสักระยะหนึ่งอะแล้วเขาจะค่อยๆลดราคาลงมาให้เป็นราคาที่มันแบบว่าดูสมเหตุสมผลกับสเปคที่เราจ่ายไปนะแต่ถ้าใครอยากได้เร็วเนี่ยคือต้องจ่ายแบบราคาเต็มมันก่อนก็จะเป็นในลักษณะนั้นผมจำชื่อกลยุทธ์ไม่ได้นะแต่น่าจะเป็นกลยุทธ์ในลักษณะแบบนั้นหรือไม่ราคาที่คุณเห็นนะปัจจุบันเนี้ยยังไม่ใช่ราคาจริงๆของกล้องตัวนี้ที่เขาตั้งใจจะขายแต่อันนี้คือเขาตั้งไว้สูงไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงมานะครับหรือว่าเขาอาจจะตั้งราคานี้ไว้เพื่อเขาจะขาย R50 นะครับก็เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าในมุมมองของผมอย่างที่ผมบอกนะว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงหรือรอที่แบบช่วงมีคนลดเนี่ยไปซื้อ R50 ตอนที่เขาแฟลชเซลหรืออะไรพวกนี้มันดูน่าสนใจมากกว่าไอ้จอฟลิปเนี่ยที่มันตัดออกไปผมพอเข้าใจได้นะว่าถ้ามันมีจอฟลิปให้เนี่ยบางทีมันไปชนกับ R50 แล้วส่วนมากปัจจุบันนี้ที่เขาถ่ายลงกันเนี่ยก็จะถ่ายใน Full HD อย่างคลิปนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็เป็น Full HD 60 นะครับก็มันอาจจะไปชนกันตรงนั้นหรือเปล่าเขาก็เลยตัดตรงส่วนนี้ออกไปแต่ไอ้ตรงตัดทัชสกรีนออกไปเนี่ยตรงเนี้ยผมค่อนข้างแปลกใจว่าเขาตัดออกไปเนี่ยเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่แฝงอยู่ข้างในนะครับซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้หรืออาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับซึ่งผมว่าเขาต้องมีเหตุผลในการปล่อยตัวนี้ออกมานะเพราะว่ามันปล่อยออกมาแบบใกล้ๆกันกับ R50 R100 R50 มันออกมาใกล้กันมากวันเปิดตัวมันใกล้กันมากในกล้องระดับเริ่มต้นเหมือนกันซึ่งมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นมันน่าจะมีกลยุทธ์อะไรของเขาที่แฝงไว้อยู่ข้างในนั้นนะครับเอาจริง EOS R100 เนี่ยเวลาไปใช้งานจริงมันอาจจะไม่ได้แย่แบบที่เราคิดกันก็ได้นะมันอาจจะดีก็ได้อาจจะแบบว่าจอมันอาจจะไม่หักหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะถ้ามองในมุมข้อดีของเขานะคือจอฟลิปเนี่ยบางทีถ้าแบบเผลอแบบมันเผลอเผยออกมาแล้วเผลอไปโดนมันอาจจะหักได้อะไรอย่างนี้ถ้ามองในข้อดีในลักษณะนั้นก็ได้นะครับแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบกล้องยุคสักแบบ10 ปีก่อนเนี้ยมันก็แบบทัชไม่ได้อะไรไม่ได้ส่องได้กดได้อะไรอย่างนี้อาจจะให้ความคลาสสิกอย่างนั้นก็ได้เราสามารถมองในมุมนั้นได้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยอันนี้มันคือราคาเต็มๆของเขาในอนาคตมันอาจจะมีพวกโค้ดส่วนลดแบบ 2,000 3,000 ถึงเขาจะตั้งราคานี้จริงๆนะแบบ 2,000 3,000 ได้มาในราคาแบบ 20,000 1,000 อย่างเงี้ยคนอาจจะลองซื้อไปใช้ก็ได้เพราะถ้าเอาจริงๆกล้องมือหนึ่ง 20,000 แบบต้นๆแบบ 21,000 อะไรเงี้ยก็ยังถือว่าโอเคนะถ้ามันโฟกัสแบบค่อนข้างฉลาดอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็โอเคนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะมันมีตัวเลือกอื่นที่ดีมากกว่าเนี่ยคุณอาจจะไปมองนั้นก็ได้แต่สำหรับกล้องตัวนี้เนี่ยก็เป็นกล้องที่ไม่ได้ใช้งานจริงจังมากแล้วกันมันเป็นกล้องสำหรับคนที่ใช้แบบไม่ได้ซีเรียสมากแบบถ้าถ่ายพอร์เทรตแบบคนเดียวถ่ายคนเดียวถ่ายแฟนถ่ายครอบครัวอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยเท่าไหร่เพราะว่าระบบโฟกัสของมันเป็นแบบเดียวกับ R กับ RP ใช้งานทั่วไปมันใช้งานได้แต่ถ้าไปใช้งานแบบว่าจริงจังมากๆเนี่ยตัวนี้คุณอาจจะไม่ได้มามองก็ได้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือเขาอาจจะวางเวอร์ชันไว้ถูกก็ได้แต่ว่าฟังก์ชันที่เขาตัดออกไปเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่จำเป็นไงคือเรื่องจอทัชสกรีนเนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนระบบโฟกัสครับใช้ Fade Detect ไปนะถ้าใช้กล้องตัวนี้ใช้ Fade Detect อย่างเดียวนะง่ายสุดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวงงนะผมก็ไม่รู้ว่าการตั้งค่าเขาจะมาในลักษณะไหนแต่ถ้ามองมุมของผู้ใช้เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนหรอกสปอร์ตหรือ One Point หรือโซนเขาคงไม่เปลี่ยนหรอกเขาก็ใช้ Fade Detect กดอย่างนั้นแบบกดอย่างเดียวแปะให้มันโฟกัสเอาง่ายๆนะในระดับเริ่มต้นเขาอาจจะใช้แค่นั้นก็ได้เขาอาจจะมองมุมตรงนี้ก็ได้นะครับถ้ามองอีกมุมนึงก็อาจจะเป็นข้อดีไปก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่ามีเงินน้อยมากๆจริงๆแต่ถ้าสำหรับคนที่จะถ่ายวิดีโอแบบถ่ายบล็อกถ่ายทำคลิปคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยกล้องตัวนี้อาจจะไม่ได้มาขายคนกลุ่มนั้นอาจจะมาขายอีกกลุ่มหนึ่งหรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของเขานะครับผมก็สำหรับที่ผมวิเคราะห์มาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง R100 นะครับกล้องที่ในกระทู้บอกไปเลยว่าแย่ที่สุดของ Canon ปี 2023 นะครับส่วนตัวผมที่ผมนั่งอ่านสเปคและราคาที่เปิดตัวมาจริงๆเนี่ยก็พอเข้าใจนะว่าทำไมคนถึงไม่ค่อยชอบนะครับผมว่ามันหนักตรงเรื่องจอนี่แหละนะคือจอทัชไม่ได้เนี่ยมันค่อนข้างแปลกเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่เคยมีมาเลยนะครับผมก็เลยมองว่ากล้องตัวนี้มันจะกลายเป็นกล้องนอกกระแสไปเลยนะครับและน่าจะนอกกระแสมากกว่า 850D อีกนะก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อกล้องแย่ที่สุดของ Canon ปี 2023 นะครับที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยผมวิเคราะห์มาประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเรื่องกล้องพวกนี้มาพูดคุยแล้วมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการวิเคราะห์กล้อง
แย่ที่สุดของปี 2023 ในคลิปนี้นะครับผมก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ